วาดรูปตั้งแต่เบสิกด้วยมือซ้ายปฏิบัติผิดแผนมันไม่หักจริงเหรอวะอยากรู้ไหมอะไรช้ำใจกว่าอกหักแขนหักไงเครื่องมือหากินที่สำคัญที่สุดของคนวาดรูปคือแขนขวาเงินก็ไม่ค่อยมีชีวิตก็ไม่ค่อยจะดีดันทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีกงานก็ทิ้งไม่ได้เราเลยต้องฝึกวาดรูปด้วยมือซ้ายการใช้ชีวิตประจำวันก็ยากแต่ไม่มีอะไรยากเกินไปและประสบการณ์ที่ผ่านมา1 เดือนของเราน่าจะเหมาะกับคนที่ไม่เคยฝึกวาดรูปมาก่อนและอยากเริ่มใหม่เราจะมานับ1ด้วยกันเริ่มจะฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อมือวาดลายเส้น drawing ลงสีแล้วก็วาดเฟรมผ้าใบเพราะถ้าชีวิตจะไปต่อมันต้องมีแผนสำรองคือเราชอบตัวคนถามว่าฝึกวาดรูปได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยตอบได้เลยเพราะว่าก็วาดรูปเลยตั้งแต่เด็กออกเราเลยลองไปอ่านนู่นนี่นั่นโน่นมาว่าวิธีฝึกวาดรูปเริ่มแรกมันทำยังไงวาดรูปตั้งแต่เบสิกด้วยมือซ้ายปฏิบัติเย้แต่ก่อนที่จะเริ่มฝึกวาดรูปกันเราอยากจะพูดถึงการบาดเจ็บนิดหน่อยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะและบัญชี All Free เนี่ยแค่ฝากเงิน 5,000 บาทก็สามารถคุ้มครองอุบัติเหตุได้สูงสุด 3,000 บาทต่อครั้งถึงจะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆแต่ก็อยากจะให้ทุกคนมาลองฝากเงินที่ All Free เพราะมันฟรีจริงๆโอเคเรามาเริ่มฝึกกล้ามเนื้อมือกันมือเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงก็เหมือนนักกีฬาที่ร่างกายไม่ดีโอ้โหถ้าใครเริ่มวาดรูปแรกๆจะเคยหงุดหงิดว่าทำไมเรามีภาพในหัวแต่มือเราวาดตามไม่ได้นะมันเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อมือเรายังไม่รู้เลยว่าการขยับที่ถูกต้องเพื่อจะสร้างเส้นต่างๆต้องทำยังไงนี่คือ assignment แรกในการฝึกวาดรูปฝึกวาดเส้นตรงเส้นเฉียงเส้น45เส้นโค้งเส้นอะไรก็ได้ให้เต็มกระดาษฝึกให้เยอะมากที่สุดได้เป็นร้อยๆแผ่นก็ดีทำให้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กแข็งแรงขึ้นลากดินสอลากสีลากทุกอย่างทำไปเลยค่ะทำให้ได้มากที่สุดซุ่มซ่ามขนาดเนี้ยต้องใช้ประกันอุบัติเหตุแบบเหมาเลยป่ะคือตอนนี้เราฝึกกล้ามเนื้อมือกันมาประมาณนึงแล้วเราว่ามือมันค่อนข้างแข็งแรงขึ้นวันนี้เราจะเริ่มขึ้นการวาดรูปพื้นฐานแรกก็คือการวาดรูปทรงเลขาคณิตวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ลอง drawing แรงเงาทรงพวกนี้ดูตะกล้องค่ะมือถือคุณอะการฝึกวาดรูปฝึกวาดรูปเริ่มต้นมันก็จะน่าเบื่อแบบนี้แหละแต่ว่าพอทุกอย่างมันโฟล์แล้วมันก็คือโฟล์เลยน่าเบื่อแต่จำเป็นเพราะว่าการฝึกวาดเลขาคณิตเนี่ยจะทำให้ตากับมือเราต้องทำงานประสานกันมากขึ้นพอทำได้แล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการฝึก drawing แรงเงายิ่งฝึกยิ่งรู้สึกเลยว่าลุงนี้น่าจะทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแผนนี้ก็ไม่แย่นะยิ่งมีแพลน B ยิ่งรู้สึกว่าแพลน B มันก็สนุกดีไม่ได้แปลว่าชีวิตผิดพลาดเราถึงต้องมีแผนสำรองเอาแบบคิดบวกๆเลยนะแพลน B แปลว่า better plan ไงแบบการที่เรามีหลายๆแพลนก็จะทำให้เรามี better life ดังนั้นเราก็เลยควรจะมีประกันเพราะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากค่ารักษาพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยเสียหลายพันบาทบางทีก็หาหลายครั้งต่อปีถ้ามีบัญชี all free เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มสักบาทเลยแขนด้วนผจญภัยวันนี้ขอเสนอตอนออกไปซื้ออุปกรณ์ศิลปะมีคนเคยบอกเราว่าถนัดขวาจะใช้สมองซีกซ้ายซึ่งเป็นซีกลอจิกเยอะกว่าแต่ถ้าถนัดซ้ายจะใช้สมองซีกขวาซึ่งเป็นซีกครีเอทีฟเยอะกว่าเราก็ไม่รู้ว่าการฝึกใช้มือซ้ายเนี่ยมันทำให้สมองซีกครีเอทีฟของเรามันทำงานมากขึ้นหรือยังไงแต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันสนุกไปหมดเลยตอนเนี้ยเหมือนได้ลองอะไรใหม่ๆโดยที่ไม่มีความกดดันว่าเราจะต้องทำให้สวยเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่ม drawing วัตถุจริงกันนะคะหรือที่เขาเรียกกันว่า still image drawing หรอไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าหุ่นนิ่งค่ะซึ่งก็คือว่าใดๆก็ได้ของในห้องเรานั่นแหละก็เป็นงาน drawing แบบหนึ่งวันนี้แบบของเราก็คือน้องต้นไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่สวยดี
จุดที่ยากของภาพนี้คือทรงโค้งของแก้วกระจกนั่นแหละเพราะเราจะต้องวาดให้มันรู้สึกถึงความหักเหของแสงการ drawing หุ่นนิ่งคือการรวมเอาเทคนิคทั้งหมดที่เราฝึกก่อนหน้านี้ทั้งการวาดรูปทรงเลขาคณิตความแม่นยำของมือแล้วก็การฝึกแรงเงาที่ผ่านๆมาถ้าใครฝึกเองนะก็เริ่มจากรูปทรงที่ใกล้เคียงเลขาคณิตก่อนแล้วค่อยไปวาดรูปทรง organic form มีแผน2ดีกว่ามีแผนเดียววีคที่3แต่ฝีมือการวาดรูปมือซ้ายก็โอเคนี่คือแขนข้างที่เคยเจ็บหมอบอกให้เราถอดสลิงแขนได้แล้วเพราะว่าถ้าใส่ต่อไปมันจะยืดก็ต้องพยายามแบบว่าเหมือนฝึกยืดแขนจริงๆเราว่าอีกไม่นานมือขวาก็คงจะกลับมาวาดรูปได้แต่ว่าเราก็อุตส่าห์ฝึกมือซ้ายมาแบบอย่างเยอะแล้วถ้าเกิดว่าจะไม่ทำต่อก็เสียดายวันนี้เราก็เลยจะวาดเฟรมผ้าใบกันเราใช้เทคนิคอะคริลิกบนเฟรมผ้าใบซึ่งไม่รู้ทำไมเพราะว่ามือซ้ายเราเอนจอยกับการวาดวิวหรือว่าอะไรที่ต้องเป็นจินตนาการมากกว่ามือขวาที่เราชอบวาดคนแล้วก็อะไรเป๊ะแต่ถึงจะชอบงานครีเอทีฟยังไงเราก็ควรจะวางแผนเก็บออมและบริหารเงินให้ดีนะคะบัญชี all free แค่ฝากเงินทิ้งไว้ 5,000 บาทก็จะได้รับสิทธิ์ฟรีค่ารักษาพยาบาลบัญชีอื่นๆที่ขายพ่วงประกันนะคะอันนี้ฟรีจริงๆไม่ต้องเสียเบี้ยประกันอะไรเลยแล้วก็เบิกได้ไม่จำกัดครั้งสูงสุด 3,000 บาทต่ออุบัติเหตุมีแผนสำรองมันก็ดีแต่ว่ามี2แผนดีที่สุดมีอะไรมาโชว์คะท้ายที่สุดมือซ้ายเราก็ไม่ได้วาดรูปสวยเท่ามือขวาหรอกแต่ว่าโมเมนต์ที่เราสามารถวาดรูป2มือพร้อมกันได้มันภูมิใจแปลกๆมันเหมือนเราเคยเห็นคนที่วาดรูป2มือแล้วมันเท่จังเลยแล้ววันนี้เราก็ทำได้แล้วแถมมือซ้ายมันมีเส้นแปลกๆหรือว่าเวลาสเก็ตช์งานมันให้ไอเดียแปลกๆที่ไม่เหมือนมือขวาออกมาซึ่งเรามีความสุขมากเลยนะถ้าไม่ได้แขนเจ็บก็คงไม่ได้ลองทำอะไรแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆในความโชคร้ายแต่ว่ายังไงดูแลตัวเองให้ดีก็ดีที่สุดนะคะการใช้ all free ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าใครยังไม่มีก็เปิดบัญชีได้เลยที่ธนาคาร TMB ทุกสาขาทุกคนมีบัญชีธนาคารอยู่แล้วเนาะแค่เปลี่ยนมาใช้บัญชี all free เงินที่คุณฝากไว้ในบัญชีก็จะไม่สูญเปล่าวันนี้ไปก่อนแล้ว take care and save your money นะคะทุกคน